แล้วเราก็มาถึงองค์ประกอบที่3แล้วค่ะองค์ประกอบที่3ก็คือการวิเคราะห์สถานการณ์สถานการณ์ก็คือสภาพแวดล้อมทางธุรกิจนะคะโดยปกติค่ะธุรกิจจะมีการวิเคราะห์สถานการณ์โดยวิเคราะห์อันดับแรกเลยก็คือวิเคราะห์ SWOT หรือเราเรียกเต็มๆว่า SWOT Analysis นั่นเองค่ะการวิเคราะห์สถานการณ์นะคะจะทำให้เราทราบถึงจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคค่ะนอกจากเราจะวิเคราะห์สถานการณ์โดยอาศัย SWOT แล้วนะคะเรายังสามารถวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางการแข่งขันค่ะโดยอาศัยโมเดลที่เราเรียกว่า Five Force Model ค่ะสำหรับองค์ประกอบที่ 4 ในแผนธุรกิจนะคะก็เกี่ยวข้องกับการเขียนวัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายของธุรกิจค่ะวัตถุประสงค์เป็นการเขียนข้อความเพื่อแสดงหรือว่าเพื่อบอกให้ทราบว่าเราหรือธุรกิจกำลังทำอะไรส่วนเป้าหมายค่ะก็เขียนเป็นข้อความเหมือนกันละค่ะเพื่อที่จะบอกว่าผลลัพธ์สุดท้ายที่ธุรกิจต้องการให้มันเกิดขึ้นคืออะไรองค์ประกอบที่ 5 ของแผนธุรกิจนะคะนั่นก็คือแผนบริหารจัดการและแผนกำลังคนค่ะในองค์ประกอบนี้เรากำลังเขียนเพื่อบอกว่าใครทำหน้าที่อะไรตำแหน่งอะไรมีความรับผิดชอบอย่างไรนะคะแล้วก็บอกถึงแนวทางในการบริหารจัดการธุรกิจค่ะองค์ประกอบที่ 6 นะคะสำหรับการเขียน Business Plan ก็คือแผนการตลาดค่ะแผนการตลาดเป็นการเขียนเพื่อบอกให้ทราบถึงเราจะมีการดำเนินงานใน 4 ประเด็นนี้อย่างไรนะคะก็คืออันแรก Product ผลิตภัณฑ์ค่ะ 2. Price ราคา 3. Place ช่องทางการจัดจำหน่ายและ 4. โปรโมชั่นการส่งเสริมการตลาดค่ะองค์ประกอบที่ 7 ของแผนธุรกิจนะคะนั่นก็คือแผนการผลิตและการปฏิบัติการค่ะคิดมาแทบตายแต่ถ้าไม่ลงมือทำมันก็คงไม่มีอะไรให้จับต้องได้เพราะฉะนั้นในแผนการผลิตและการปฏิบัติการนั้นมันก็คือการเขียนเพื่อบอกให้ทราบว่าเราจะผลิตสินค้าของเราออกมาได้อย่างไรดังนั้นจึงเกี่ยวข้องกับ Input ปัจจัยนำเข้า Process กระบวนการ Output ผลผลิตที่ออกมานะคะค่ะในองค์ประกอบที่ 8 ของแผนธุรกิจนะคะก็คือแผนการเงินนั่นเองค่ะมีไอเดียมีความคิดดีๆแต่ไม่มีเงินก็ทำธุรกิจไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นธุรกิจจำเป็นจะต้องเขียนแผนการเงินไว้ค่ะจะได้รู้ว่าเราจะหาเงินทุนมาอย่างไรเราจะใช้เงินของเราอย่างไรมีแหล่งที่มาของเงินทุนอย่างไรบ้าง